นี่คืออาคารขนาด 600 ตารางเมตรที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นอาคารขนาดหน้ากว้าง 20 เมตรลึกเข้าไปได้ 30 เมตรสูงด้านข้างอยู่ที่ 6.5 เมตรเป็นอาคารสำนักงานนะครับที่ใช้สำหรับเป็นร้านค้าทั่วไปเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าถ้าทุกท่านต้องการอาคารลักษณะแบบนี้นะครับเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ภาพรวมๆของงานก่อสร้างของผมที่ทำอาคารหลังเนี้ยเป็นรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้มองภาพออกว่าเวลาเราต้องการสร้างอาคารกึ่งคล้ายๆโกดังสักหลังนึงเนี่ยเราได้อาคารแบบไหนหรือถ้าทุกท่านอยากจะได้งานแบบโชว์รูมก็อาจจะต้องหางานประเภทอื่นๆเข้ามาเสริมกันนะครับแต่ถ้าทำกับผมเนี่ยงานจะออกมาเป็นลักษณะร้านค้ากึ่งโกดังแบบนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานอาคารสำเร็จรูปนะโทรมาได้ครับเว็บบ้าน087052132ถ้าไม่ได้แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันนะครับว่าเราต้องมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นจากภาพรวมของตัวอาคารหลังนี้นะครับอาคารขนาด600ตารางเมตรนะครับสิ่งที่ทุกท่านแน่นอนว่าอาจจะต้องทำนั่นก็คือเรื่องของรั้วนะครับรั้วเนี่ยมันก็จะมีหลายๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรั้วสำเร็จรูปนะครับรั้วก่ออิฐฉาบปูนรั้วเหล็กอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับว่าต้องการจะทำอะไรนะครับก็อย่างไรนี้ก็จะเป็นรั้วเหล็กด้านหน้าสวยงามมีรั้วอิฐด้านล่างนะครับก็ขึ้นเลยนะครับประตูหลักๆก็จะมีประตูเล็กประตูใหญ่สำหรับเข้าออกของรถใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานกระบวนการออกแบบนะครับอย่างหลังเนี้ยเราออกแบบจากมอเตอร์เวย์นะรถเทรลเลอร์ใหญ่เข้ามาปุ๊บก็จะหมุนประตูตรงนั้นได้ประตูอยู่ที่ประมาณเกือบ10 เมตรนะครับผมตรงนั้นมาไปต่อกันนะครับต่อมาในส่วนของกำแพงกันดินเนี่ยถ้าเกิดหลังเนี้ยถมสูงจากระดับถนนตรงนี้นะครับจากระดับถนนตรงเนี้ยถมสูงขึ้นไปเพื่อให้ฟินิชชิ่งพื้นโกดังอยู่ที่1 เมตรมันเลยมีกำแพงกันดินอยู่ด้านใต้ด้วยกำแพงกันดินก็ต้องดูดีทำดีๆนะครับถ้าทำไม่ดีไม่ได้มาตรฐานวิศวกรรมก็โอกาสพังสูงมากเดี๋ยวมาดูกันนี่ก็คือรั้วนะครับรั้วสูง2 เมตรพร้อมกำแพงกันดินด้านล่างด้านนู้นก็เช่นกันนะครับภาพภายนอกก่อนนะผมให้ดูภาพภายนอกก่อนภายนอกอันนี้ก็เป็นลานถนนลานจอดรถอันนี้ก็มีมูลค่าเหมือนกันนะครับเป็นพื้นออนกราวปล่อยสุดตามสภาพตัดจอยแยกจอยเรียบร้อยรางระบายน้ำตรงจุดนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าต้องการเทคอนกรีตจบทั้งหมดบางทีมันต้องมีรางระบายน้ำเพื่อให้น้ำฝนเนี่ยวิ่งรอบแล้วก็ไปออกสู่รางสาธารณะนะครับรางระบายน้ำก็มีมูลค่าของมันลองดูก่อนต่อมาเป็นพวกฟุตบาทนะครับจะเป็นฟุตบาทที่อยู่ภายนอกของตัวอาคารนะก็เป็นฟุตบาทที่อยู่ตรงนี้ครับต่ำลงมาผมพาดูภายนอกให้ครบถ้วนนะครับถ้าท่านใดสงสัยจุดไหนนะครับลองทักลองสอบถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่ากระบวนการก่อสร้างอาคารโรงงานทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางเป็นไอเดียในการก่อสร้างภาพรวมนะครับระบบไฟฟ้าภายนอกก็นี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับอันนี้ลูกค้าติดโซลาร์เซลล์เองนี่นะครับติดโซลาร์เซลล์เดี๋ยวพาดูภายนอกก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูตัวกระดังรางระบายน้ำทุกท่านอาจจะสงสัยนะอันนี้เป็นรางฝาท่อแบบที่รถเหยียบไม่ได้นะครับส่วนอันนี้เป็นฝาท่อแบบรถเหยียบได้เพราะว่าตัวนี้ต้องการจอดรถนะครับจอดรถแล้วอาจจะมีล้อมาเหยียบอยู่แถวนี้ลูกค้าก็เลยออกแบบให้โซนนี้ขอให้เหยียบได้นะครับราคาก็จะต่างกันนะครับรางระบายน้ำก็วิ่งรอบเลยเป็นตัว Uฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงกับกำแพงกันดินนะครับก็แยกราคากันนะครับนี่ก็เป็นรั้วสูง2 เมตรข้างล่างนี่เป็นกำแพงกันดินนี่ก็เป็นรางระบายน้ำ
ระบบน้ำระบบไฟนี่ก็ระบบไฟเป็นโซลาร์เซลล์นะครับระบบน้ำก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราจะออกแบบประมาณไหนอย่างนี้ก็มีการใช้งานนิดหน่อยก็เป็นถังสำรอง1 ถังนะครับพร้อมปั๊มมีโถปัสสาวะนะครับนี่ก็เป็นภายนอกนี่นะครับระยะร่นของตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับรูปแบบนะครับว่าเราต้องการกี่เมตรนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมพามาชมอีกครั้งหนึ่งต่อมาเป็นเรื่องของระบบเมนไฟอย่างเนี้ยเราออกแบบเบื้องต้นเลยนะว่าเมนไฟต้องปักเสาอะไรตรงไหนนะครับมันจะได้เรียบร้อยตั้งแต่แรกครับมีเมนไฟเข้ามาเข้าตัวโกดังแล้วก็ไปจ้ำอยู่ข้างในระบบเมนน้ำก็เช่นกันนะครับเมนน้ำก็วิ่งส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้วิ่งลอยแล้วก็ไปเข้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวก็จะไปต่อเข้ากับมิเตอร์ของการไฟฟ้ามาในส่วนของตัวอาคารกันดีกว่านะครับอาคารหลังนี้เป็นอาคารโครงสร้างสำเร็จรูปนะครับต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยผมทำตัวอาคารหลักนะแล้วลูกค้าก็ทำพวกระบบ Facility ภายนอกเองงานฐานรากเองนะโดยผมเป็นคนช่วยดูแลภาพรวมของการออกแบบแล้วก็เรื่องของขั้นตอนการทำงานนะเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ให้ประหยัดต้นทุนได้มากที่สุดในรูปแบบที่ดีที่สุดที่เท่าที่ทำได้นะว่ามันก็คงไม่ได้แข็งแรงที่สุดนะครับในบางอย่างนะครับมาดูตัวอาคารกันตัวอาคารเนี่ยหน้ากว้างนี่คือ20 เมตรลึกส่วนนี้30 เมตรรวมเป็นพื้นที่600 ตารางเมตรนะครับสูงด้านข้างอยู่ที่ 6.5 เมตรแบ่งออกเป็น2ประตูหลักนะครับเป็นประตูใหญ่ก็คือ5x5 เมตรประตูนี้พร้อมกันศาสตร์ยื่น3 เมตรนะครับเป็นประตูเล็ก3x3 เมตรพร้อมกันศาสตร์ยื่น3 เมตรเช่นกันหลักการออกแบบของเราก็คือเนี่ยครับรถเทรลเลอร์พอเข้ามาก็สามารถถอยนะอาจจะถ้าเข้ามาจากทางมอเตอร์เวย์ก็ตรงออกมาแล้วก็ถอยเข้าแล้วก็สามารถโหลดสินค้าเข้าที่ประตูใหญ่นะครับหรือถ้ามาจากอีกฝั่งนึงก็ม้วนเข้ามาเลยได้เลยนะครับผมส่วนประตูเล็กก็จะไว้โหลดสินค้าเล็กๆน้อยๆได้นะครับไม่ติดปัญหาอะไรตัวด้านบนเป็นผนังเมทัลชีทนะแล้วก็มีเกล็ดระบายอากาศสูง1 เมตรวิ่งรอบยกเว้นตำแหน่งที่เป็นออฟฟิศส่วนก่ออิฐเนี่ยสูง3 เมตรนะครับก่ออิฐสูง3 เมตรแล้วก็ฉาบทาสีลูกค้าก่อเองนะครับเนี่ยครับงานก่ออิฐก็จะอยู่เข้าริมของงานเสานะครับเนี่ยมีการเซาะร่องผิวของคอนกรีตก็จะเรียบเนียนระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เรียบเนียนกริบแบบงานสกิมหรืองานที่มันฉาบเนียนๆนะนั้นก็คือจะต้องเพิ่มเติมเรื่องของรายละเอียดกันนะครับซึ่งถ้าเนียนมากก็บางทีไม่ได้รับนะเพราะว่าก็ต้องบอกตรงว่างานโกดังมันจะต้องมีมันประมาณนี้ครับผมคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับฟุตบาทจะเห็นว่ามันมีรอยแยกนิดนึงนะว่าตรงนี้เรากันเขาเรียกว่ามันไม่ได้อยู่บนเข็มนะตัวอาคารเนี่ยอยู่บนเข็มตัวนี้เป็นการบดอัดออนกราวก็อาจจะมีรอยแยกอยู่นะครับผนังก่ออิฐก็จะเห็นเป็นเสาแบบนี้เลยครับแล้วข้างบนก็จะเป็นตัวเมทัลชีทส่วนด้านข้างก็จะเป็นเมทัลชีทวิ่งเต็มเช่นกันเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยครับก็จะมีเกจระบายอากาศ1 เมตรแล้วก็เป็นเมทัลชีทวิ่งเต็มแล้วก็มีตัวของงานก่ออิฐมาดูด้านในกันนะครับด้านในนี้ลูกค้าใช้งานแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับอาการกว้าง20 เมตรไม่มีเสากลางเลยนะครับแบ่งเป็นส่วนของโซนออฟฟิศบ้านพักอยู่ในนี้1 ส่วนแล้วก็แบ่งเป็นที่ใช้งานเป็นร้านค้าอีก1 ส่วนนะครับโครงสร้างเป็นเสาไวแฟงแล้วก็จั่วไวแฟงนี่นะครับ
หลังคาเป็นเมทัลชีทระบบคลิกล็อกแล้วก็มีหลังคาโปร่งแสงเป็นช่องๆเพื่อให้ใช้งานได้โดยที่เราประหยัดไฟนะยังคงสว่างอยู่มาดูในส่วนของเสากันนะครับเป็นเสาไวแฟงแต่ว่าใช้ระบบโบนซิสเต็มเชื่อมจากโรงงานนะครับนี่ก็เป็นโครงสร้างของตัวโครงหลังคาเรารับประกันโครงสร้าง10 ปีนะสำหรับตัวนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของลูกค้าและเป็นบ้านพักของลูกค้านะครับตัวผนังเมทัลชีทที่เราเห็นด้านนอกด้านในเราก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเราจะมีงานก่ออิฐใช่ไหมครับแล้วข้างบนก็จะเป็นแปรหลังคาก็จะเห็นแปรเลยแล้วก็เห็นเป็นโครงสร้างเหล็กอย่างนี้เลยนะครับต่อไปดูในส่วนของโซนห้องน้ำกันห้องน้ำนี้ลูกค้าเป็นผู้ดำเนินการเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะก็ลองดูนะครับว่าจะทำยังไงกันแบบประหยัดก็ใช้เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปได้นะครับแต่ต้องการความสวยงามก็ต้องเป็นห้องน้ำงานก่ออิฐปูกระเบื้องนะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำก่ออิฐปูกระเบื้องนะครับก็มาตรฐานทั่วไปนะครับไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นนะครับก็ใช้งานกันเป็นมาตรฐานงานโกดังทั่วไปครับผมนี่ก็เป็นด้านหลังของตัวฝั่งที่เป็นเมทัลชีทนะครับฝั่งที่เป็นออฟฟิศก็จะไม่มีเกล็ดระบายอากาศนี่คือภาพรวมของอาคาร1 หลังนะครับที่เราจะต้องมีไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารออฟฟิศห้องน้ำถนนที่เราเห็นรางระบายน้ำรั้วกำแพงกันดินประตูต่างๆนะครับก็ภาพรวมก็อยู่ประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครต้องการสร้างก็ตัวโกดังก่อนเริ่มต้นก็ได้เลยไม่ติดปัญหาอะไรนะครับรอบด้านก็ไว้ค่อยทำกันทีหลังใครสนใจผมสร้างโกดังโรงงานก็โทรมาได้เลยครับหรือพี่บ้านสุดเลยเจอได้ตรง1 กับ 2ถ้ามาได้ตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ